เมื่อชายฝั่งอันเงียบสงบของรัฐนิวยอร์กสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกลับกลายสภาพเป็นสุสานลับที่ซุกซ่อนร่างไร้วิญญาณของเหยื่อในหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สะเทือนขวัญและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของสหรัฐอเมริกาศพเหล่านั้นแม้ไม่อาจเอื้อนเอ่ยแต่หลักฐานที่เหลืออยู่นั้นกลับตะโกนก้องถึงความโหดร้ายและสิ่งที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตคือความจริงที่ว่าฆาตกรผู้อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมนี้สามารถใช้ชีวิตปะปนในสังคมได้อย่างแนบเนียนลอยนวลอยู่เหนือการจับกุมมานานกว่า1 ทศวรรษโดยแทบไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติจนกระทั่งในปี 2023 ปฏิบัติการจับกุมครั้งใหญ่เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาผู้คนนำไปสู่การกระชากหน้ากากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของชายผู้ต้องสงสัยซึ่งซ่อนความมืดมนไว้ภายใต้ฉากหน้าของสถาปนิกผู้เงียบขรึมในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังการสืบสวนที่ยาวนานการไล่ล่าตามรอยเงาของฆาตกรที่ฉลาดเป็นกรดและเรื่องราวของความซับซ้อนของคดีที่ยังคงดำเนินอยู่เพื่อค้นหาความยุติธรรมที่รอคอยมานานกว่า13 ปีสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมปี 2010 ณ ลองไอซ์แลนด์พื้นที่ชายฝั่งที่เคยเปี่ยมด้วยบรรยากาศแห่งการพักผ่อนได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อแชนแนน กิลเบิร์ตหญิงสาววัย 23 ปีผู้ประกอบอาชีพขายบริการทางเพศหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาก่อนหายตัวไปเธอได้โทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินนายวันๆจากบ้านพักตากอากาศใกล้ลองไอซ์แลนด์น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดพร้อมตะโกนประโยคสุดท้ายว่าพวกเขาพยายามจะฆ่าฉันก่อนสัญญาณจะขาดหายไปการหายตัวไปของแชนแนนเป็นชนวนเหตุสำคัญให้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาทันทีแต่สิ่งที่พบกลับไม่ใช่เพียงร่างของเธอหากแต่มันคือการเปิดประตูสู่คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่รัฐนิวยอร์กเคยเผชิญเดือนธันวาคมปีเดียวกันระหว่างที่ทีมสุนัขตำรวจดมกลิ่นค้นหาตามแนวพุ่มไม้ทึบเลียบชายฝั่งใกล้หาดกิลโกพวกเขาก็พบความจริงที่น่าสยดสยองเมื่อปรากฏศพหญิงสาว4 รายถูกห่อหุ้มด้วยผ้ากระสอบอย่างมิดชิดทิ้งกระจัดกระจายห่างกันไม่ถึงครึ่งไมล์กลุ่มศพเหล่านี้ถูกขนานนามว่ากิลโกโฟสภาพศพแต่ละรายถูกพัฒนาการด้วยเทปหรือเข็มขัดบางรายถูกเปลื้องผ้าจนเปลือยเปล่าทั้งหมดเป็นหญิงสาวอายุระหว่าง 22-27 ปีและมีจุดร่วมสำคัญคือใช้เว็บไซต์ประกาศหางานออนไลน์ในการนัดหมายลูกค้าลักษณะการสังหารด้วยการรัดคอและทิ้งศพในพุ่มไม้อย่างเป็นระบบบ่งชี้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมทั่วไปแต่เป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องเพียงคนเดียวที่จงใจล่าเหยื่อจากกลุ่มเปราะบางทางสังคมการสืบสวนขยายวงกว้างออกไปเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์และหน่วยสุนัขดมกลิ่นเข้าตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมจนกระทั่งในปี 2011 ได้ค้นพบศพเพิ่มอีกถึง 6 ศพกระจายตามแนวชายฝั่งยาวกว่า 7 ไมล์ซึ่งแม้เหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นหญิงขายบริการแต่ครั้งนี้กลับพบร่างของเด็กและผู้ชายรวมอยู่ด้วยสร้างความซับซ้อนให้รูปคดีจนเกิดสมมติฐานว่าอาจมีฆาตกรมากกว่า1 คนในพื้นที่อย่างไรก็ตามความคืบหน้ากลับสะดุดลงจากปัญหาภายในองค์กรตำรวจเมื่อเจมส์เบิร์กขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าตำรวจและเข้ามาดูแลคดีในปี 2012 เขาได้ขัดขวางไม่ให้สำนักงานสอบสวนกลางหรือ FBI เข้ามาร่วมสืบสวนด้วยเหตุผลส่วนตัวที่เกรงว่า FBI จะตรวจสอบพบการทุจริตคอร์รัปชันของตนเองการกระทำของเบิร์กส่งผลให้คดีล่าช้าข้อมูลสำคัญถูกปกปิดจนกระทั่งในปี 2015 เมื่อเจมส์เบิร์กถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาและขัดขวางกระบวนการยุติธรรมอุปสรรคชิ้นใหญ่จึงถูกกำจัดไปเปิดทางให้ FBI เข้ามามีบทบาทเต็มตัวทีมสืบสวนจากส่วนกลางเริ่มสร้างโปรไฟล์คนร้ายใหม่ระบุว่าฆาตกรน่าจะเป็นชายผิวขาวอายุระหว่าง 25-40 ปีคุ้นเคยกับพื้นที่เป็นอย่างดีมีอาชีพการงานมั่นคงและมีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีเพื่ออำพรางตัวเช่นการใช้เบอร์เนอร์โฟนหรือโทรศัพท์มือถือแบบใช้แล้วทิ้งข้อมูลชุดนี้เองที่กลายเป็นรากฐานสำคัญในการรื้อฟื้นคดี
หลังจาก FBI เข้าดูแลคดีอย่างเป็นทางการในปลายปี 2015 ทิศทางการสืบสวนที่เคยมืดมนเริ่มปรากฏแสงสว่างปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนเกมการไล่ล่าคือการนำเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาประยุกต์ใช้โดยเฉพาะเทคนิค Genetic Genealogy อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ Genetic Genealogy คือการตามรอยสายเลือดผ่านพันธุกรรมเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจหาตัวคนร้ายโดยตรงแต่ใช้วิธีนำ DNA ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุซึ่งอาจเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาไปเทียบเคียงกับฐานข้อมูลสาธารณะเช่น GEDmatch เพื่อค้นหาเครือญาติจากนั้นนักสืบจะค่อยๆไล่เรียงแผนผังครอบครัวดูประกอบกับข้อมูลเพศอายุและถิ่นที่อยู่จนกระทั่งระบุตัวบุคคลเป้าหมายได้โดยเทคนิคนี้ทำให้ศพที่เคยเป็นปริศนาอย่างน้อย11ศพสามารถระบุตัวตนได้เกือบทั้งหมดเหลือเพียงร่างที่เรียกว่าเอเชียนโดเหยื่อชายเชื้อสายเอเชียรายเดียวที่ยังไม่ทราบชื่อเนื่องจากสภาพศพเสียหายรุนแรงต่อมาในปี 2022 ทางการเขตซัฟฟรอกเคานตี้ประกาศตั้งรางวัลนำจับมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์พร้อมเผยแพร่หลักฐานสำคัญสู่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอของเมแกนวอเตอร์แมนหนึ่งในเหยื่อก่อนที่จะหายตัวไปรวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลจากคดีเย็นในอดีตทีมสืบสวนย้อนกลับไปตรวจสอบคดีฆาตกรรมเก่าๆซึ่งหนึ่งในนั้นคือคดีของแซนดราคอสติล่าหญิงสาววัย 28 ปีที่พบเป็นศพตั้งแต่ปี 1993 หรือก่อนหน้าการพบศพชุดแรกที่หาดกิลโกถึง 17 ปีในอดีตคดีของคอสติล่าถูกสรุปว่าเป็นฝีมือฆาตกรไม่ทราบฝ่ายแต่เมื่อรื้อแฟ้มคดีขึ้นมาวิเคราะห์ใหม่พบว่ารูปแบบการสังหารทับซ้อนกับคดีหาดกิลโกอย่างน่าขนลุกทั้งวิธีการชำแหละศพการทิ้งศพในพื้นที่ห่างไกลลักษณะเหยื่อและการรัดคอสิ่งสำคัญที่สุดคือหลักฐานเส้นผม3เส้นที่เก็บรักษาไว้อย่างดีจากปี 1993 ซึ่งเทคโนโลยีในสมัยนั้นยังตรวจหา DNA ไม่ได้แต่ในยุคนี้มันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขปริศนาแม้จะมีสมมติฐานเชื่อมโยงคดีต่างๆแต่การชี้ตัวว่าใครคือฆาตกรยังเป็นโจทย์ยากจนกระทั่งทีมสืบสวนใช้กลยุทธ์การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data เข้ามาช่วยพวกเขาเริ่มจากการรวบรวมบันทึกการใช้โทรศัพท์ของเหยื่อทุกรายนำมาพลอตลงบนแผนที่และช่วงเวลาเพื่อหาจุดตัดที่เหมือนกันควบคู่ไปกับการตรวจสอบข้อมูลรถยนต์ต้องสงสัยโดยเฉพาะเบาะแสจากพยานที่เคยเห็นรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่น Avalanche สีเข้มจอดใกล้บ้านเหยื่อรายหนึ่งในปี 2010 จากการตรวจสอบฐานข้อมูลยานพาหนะนับหมื่นคันพบว่ารถรุ่นดังกล่าวจดทะเบียนในชื่อของชายคนหนึ่งนอกจากนี้ประวัติการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตยังเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุดข้อมูลดิจิทัลเผยให้เห็นพฤติกรรมหมกมุ่นที่น่าสะพรึงกลัวของผู้ต้องสงสัยเขามักค้นหาชื่อเหยื่อซ้ำๆค้นหาภาพถ่ายครอบครัวเหยื่อรวมไปถึงค้นหาด้วยคำถามที่แสดงความกังวลและเย้ยหยันกฎหมายเช่นทำไมฆาตกรต่อเนื่องแห่งลองไอซ์แลนด์ยังไม่ถูกจับเมื่อนำข้อมูลมหาศาลจากทั้งบันทึกโทรศัพท์พิกัดรถยนต์และพฤติกรรมออนไลน์มาทับซ้อนกันเส้นทางทั้งหมดนั้นชี้ตรงไปยังจุดเดียวคือชายวัยกลางคนอาชีพสถาปนิกมีสำนักงานในย่านแมนฮัตตันและอาศัยอยู่ไม่ไกลจากหาดกิลโกชื่อของเขาคือเร็กซ์ ฮอยเออร์แมนเข้าสู่เดือนมกราคมปี 2023 การสืบสวนเข้าสู่ระยะประชิดตัวแบบลับสุดยอดทีม FBI สะกดรอยตามเล็กซ์ ฮอยเออร์แมนทุกฝีก้าวเพื่อหาหลักฐานทางชีวภาพยืนยันตัวตน 100% โดยไม่ให้ไก่ตื่นยุทธวิธีคือให้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปเก็บขยะที่เขาทิ้งไว้ในที่สาธารณะในที่สุดโอกาสทองก็มาถึงเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถเก็บขอบพิซซ่าที่ฮอยเออร์แมนทิ้งไว้ในขยะใกล้สำนักงานในแมนฮัตตันชิ้นส่วนอาหารที่ดูไร้ค่านี้ถูกส่งตรงไปยังห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ผลการตรวจยืนยันว่า DNA ที่พบบนขอบพิซซ่าตรงกันกับ DNA จากเส้นผมผู้ชายที่พบติดอยู่กับร่างของเมแกน วอเตอร์แมนหนึ่งในเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายด้วยความแม่นยำสูงถึง 99.96%เมื่อหลักฐานชัดเจนวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2023 ปฏิบัติการจับกุมจึงเริ่มขึ้นขณะเล็กซ์ ฮอยเออร์แมนเดินออกจากสำนักงานเจ้าหน้าที่ FBI และตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าล้อมกรอบและควบคุมตัวเขาทันทีท่ามกลางฝูงชนปิดฉากการหลบหนีที่ยาวนานเกือบ 20 ปีข่าวการจับกุมสร้างความตกตะลึงไปทั่วสหรัฐเพราะชายวัย 59 ปีผู้นี้มีฉากหน้าเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จเจ้าของบริษัท RH Consultant and Associates มีภรรยาคือเอซ่า เอลรับและลูก2 คนซึ่งเพื่อนบ้านมองว่าเขาเป็นชายเงียบขรึมชอบสะสมอาวุธ
แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะเป็นฆาตกรแต่เมื่อเจ้าหน้าที่บุกค้นบ้านพักความจริงที่ซ่อนอยู่ก็ถูกเปิดเผยภายในห้องใต้ดินที่ล็อกไว้อย่างแน่นหนาพบอาวุธปืนสะสมกว่า200กระบอกพร้อมเอกสารและของใช้ส่วนตัวของเหยื่อจำนวนมากราวกับเป็นของที่ระลึกจากความตายที่เขาเก็บสะสมไว้หลังการจับกลุ่มทีมสอบสวนขยายผลไปสู่คดีเก่าที่ยังปิดไม่ลงโดยเฉพาะคดีของแซนดราคอสติลล่าในปี 1993 ความท้าทายคือเส้นผมที่เก็บได้จากปี 1993 เป็นเส้นผมที่ไม่มีรากผมซึ่งตามทฤษฎีเดิมแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดหา DNA ระบุตัวตนแต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันทีมพิสูจน์หลักฐานใช้วิธี Whole Genome Sequencing และ SNP Analysis ซึ่งสามารถอ่านรหัสพันธุกรรมจากเศษเสี้ยว DNA ที่หลงเหลือในแกนผมได้แม้ตัวอย่างจะเสื่อมสภาพมากผลวิเคราะห์ออกมาตรงกันอย่างน่าทึ่ง DNA จากเส้นผมในคดีปี 1993 ชี้ชัดไปที่ Rex Heuermann อีกครั้งและยังมีเส้นผมอีกเส้นตรงกับภรรยาของเขาซึ่งกรณีของภรรยาเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเส้นผมอาจติดไปกับเสื้อผ้าของ Heuermann โดยไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากเธอมีหลักฐานที่อยู่ชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ขณะเกิดเหตุหลักฐานชิ้นนี้สำคัญมากจนนำไปสู่การไต่สวนในชั้นศาลเพื่อขออนุมัติใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ใหม่นี้เป็นหลักฐานแม้ทนายฝั่งจำเลยจะพยายามโต้แย้งว่าเชื่อถือไม่ได้แต่ท้ายที่สุดผู้พิพากษาทิโมธีแมสเซ่ตัดสินอนุญาตให้ใช้หลักฐานนี้ได้โดยชี้ว่าเทคนิคดังกล่าวผ่านการรับรองทางวิทยาศาสตร์และเคยใช้สำเร็จมาแล้วในคดีระดับชาติในขณะนี้คดีฆาตกรรมต่อเนื่องแห่งหาดกิลโกยังอยู่ในขั้นตอนเตรียมพิจารณาคดีซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการช่วงไตรมาสแรกของปี 2026 Rex Heuermann วัย 62 ปียังคงถูกคุมขังที่เรือนจำเขตซัฟฟรอกและยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างไรก็ตามหลักฐานแวดล้อมที่แน่นหนาทั้ง DNA ข้อมูลดิจิทัลและวัตถุพยานที่พบในบ้านล้วนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อัยการมั่นใจว่าจะเอาผิดฆาตกรรายนี้ได้เรื่องราวของคดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การตามจับคนร้ายแต่ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดหรือคนร้ายจะพยายามซ่อนตัวในเงามืดได้แนบเนียนแค่ไหนแต่ด้วยความพยายามของเจ้าหน้าที่และเทคโนโลยีที่ยังไม่หยุดนิ่งความจริงย่อมถูกเปิดเผยในที่สุด